ทุกคนเราพาจิอามาเที่ยวทะเลนะคะนี่น้องก็กำลังมาเก็บลูกสนกันไหนดูสิได้เยอะยังอันนี้คือลูกอะไรนะคะ ลูกอะไรคะโอ้ได้เยอะแล้วอะลูกอะไรดีคะจิอานี่คือลูกอะไรคะ ดีใจดีใจเก็บลูกสนกันค่ะดูสิเต็มเลยลูกสนมันไม่บาดมือนะมันเป็นแบบหนามทู่ๆนะมันเป็นลูกจากต้นสนที่แบบว่าที่หายไปมีต้นสนแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็นลูกสนมันก็จะหล่นนะคะนี่ข้างในไหนขอดูหน่อยได้เยอะไหมนี่จะเป็นแบบนี้นะคะลูกสนแล้วก็ไม่หนามในอันนี้สวยมากโอเคเก็บช่วงนี้ต้องเน้นมากค่ะนี่อุ้ยอะไรอ่ะระวังนะโอ้เยอะมากพี่อาจะเอาไปทำอะไรคะเอาไปจิ้มอะไรเจมาทางนี้ตรงนู้นเยอะนู่นตรงนู้นมาเทียเดินมาเร็วพาแม่มานี่ค่ะเก็บใหญ่เลยได้เยอะเปล่าเราที่หาดนะคะอันนี้คือที่หาดบ้านกูดนะคะจังหวัดประจวบนะเป็นหาดที่สะอาดมากกับทุกคนไม่ค่อยมีขยะเลยที่หาดเขาก็จะมีร้านอาหารนะคะเต็มนี่ก่อนตรงนี้จะเป็นร้านหม่าล่าก็เป็นร้านน้ำชาที่เราชอบมาทานอร่อยมากถ้าใครมาต้องมานะทุกคนตรงนี้มีหมาด้วยบรรยากาศดีมากคนไม่ค่อยเยอะทุกวันอาทิตย์เขาก็จะมีถนนคนเดินนะคะตรงนี้คือแบบยาวเลยเป็นถนนคนเดินไปนี่วันนี้พาเด็กมาเล่นทรายแต่ว่าลมแรงไม่ค่อยอยากแนะนำให้ลงทะเลนะคะเพราะว่ามันแบบคลื่นมันแรงมากก็เลยให้เล่นแต่ทรายได้กี่ลูกแล้วอุ้ยได้เยอะมากเลยอ่ะเอาสวยๆนะเดี๋ยวเราเอากลับบ้านกันเอามาให้ทุกคนดูหน่อยสิไหนแบร์เอาใส่ที่มือให้ทุกคนดูหน่อยโอเคยาชอบลูกไหนคะเอาไว้เก็บบ้านดีกว่าเอาไปเก็บบ้านดีกว่าโอเคนู่นนี่บ้านนะบ้านอ๋อบ้านอยู่ตรงนั้นโอเคRTR บ๊ายบายทุกคนก่อนเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนี่บ้านบ๊ายบายทุกคนก่อนหันมองกล้องTRมองกล้องแล้วก็บ๊ายบายบอกว่าแล้วอะไรกดไลค์แล้วกดไลค์แล้วก็กดอะไรแล้วเจอกันอะไรแล้วก็ที่อะไรนะแล้วเจอกันใหม่นะพูดสิเจอกันใหม่นะบ๊ายบายบาย